สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันวันนี้เรายังอยู่ในคลิปเรื่องการเจาะลึก10อันดับบอนไซน่าเลี้ยงในประเทศไทยนะครับวันนี้อยู่ในอันดับที่9เป็นต้นม่วงเจริญนะครับคลิป10อันดับนั้นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับม่วงเจริญนะครับเป็นพันธุ์ไม้ที่นำเข้ามาจากเวียดนามนะครับชื่อว่าลินซามเข้ามาประเทศไทยหลายปีแล้วนะครับน่าจะร่วม10 ปีได้แล้วนะฮะเป็นพันธุ์ไม้ที่เลี้ยงได้ในประเทศไทยเพราะว่าภูมิอากาศของเวียดนามกับไทยเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลี้ยงในเมืองไทยเนี่ยเติบโตได้ดีม่วงเจริญนะครับเป็นพันธุ์ไม้ที่เหมาะในการทำบอนไซเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากเป็นพันธุ์ไม้ที่ออกดอกดกตลอดปีด้วยนะครับลักษณะพิเศษของม่วงเจริญนะครับม่วงเจริญที่นิยมในบ้านเราเนี่ยมันจะมีอยู่3ชนิดนะครับมีตัวใบใหญ่ใบกลางแล้วก็ใบเล็กนะครับลักษณะใบเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับเป็นรูปไข่เล็กแต่ขนาดเนี่ยจะต่างกันลักษณะดอกเหมือนกันเลยพันธุ์ใบใหญ่ก็จะดอกใหญ่นะครับแล้วก็พันธุ์เล็กก็ดอกเล็กลงมานะครับลักษณะเด่นของม่วงเจริญที่น่าทำเป็นบอนไซเป็นอย่างยิ่งก็คือดอกหอมและดอกดกตลอดปีนะครับคือเมื่อเขาออกดอกเนี่ยเขาจะออกดอกเต็มต้นนะฮะลักษณะกิ่งของเขาเนี่ยกิ่งเหนียวเข้าลวดได้ง่ายข้อตาถี่นะครับแล้วตัวใบใหญ่โดยเฉพาะใบใหญ่เนี่ยเมื่อดอกหมดนะดอกเขาร่วงไปเขาก็จะติดฝักนะครับการขยายพันธุ์ของเขาก็จะขยายพันธุ์ด้วยการนำฝักนั้นไปเพาะเมล็ดนะครับหรือเป็นกิ่งตอนจัดรากได้นะฮะทำเกาะหินได้ทำเป็นไม้ทรงตกกระถางได้ทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับและใช้วิธีปักชำนะครับซึ่งการปักชำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ไม่ติดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการปักชำต้องใช้สเปรย์น้ำนะครับคือตั้งเวลาสเปรย์ก็โอกาสติดหรือเปอร์เซ็นต์ติดเนี่ยจะเยอะมากขึ้นนะครับส่วนการตอนติดง่ายนะครับเมื่อออกรากมาแล้วเนี่ยเราสามารถนำมาจัดรากนะครับได้เหมือนกับโมกเหมือนกับเพมหน้าเหมือนกับไม้ทั่วๆไปนะครับแล้วนำไปลงดินหรือขยายกระถางก็จะได้ต้นที่ใหญ่ขึ้นม่วงเจริญทำบอนไซได้ทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดไม้เล็กไม้จิ๋วหรือไม้ใหญ่แล้วแต่โครงสร้างที่เราได้มานะฮะจากความนิยมต่างๆเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี้ยม่วงเจริญเนี่ยได้ถูกนำมาทำเป็นไม้ประดับทั่วๆไปด้วยนะครับซึ่งเมื่อทำเป็นไม้ประดับทั่วๆไปไม้กระถางส่วนมากที่เราเจอเนี่ยลักษณะของเขาจะขึ้นมาพุ่มเป็นทรงธรรมชาติหลายๆลำหรือเป็นลักษณะคล้ายกลุ่มกอครับบางครั้งเราสามารถนำมาตัดแต่งออกเป็นทรงธรรมชาติคล้ายๆทรงใบก้ามปูนะฮะอย่างที่เราเรียกกันว่าทรงธรรมชาติอะไรพวกนี้นะฮะก็จะได้เป็นบอนไซเลี้ยงเลยจุดเด่นหลักๆของม่วงเจริญครับม่วงเจริญจะเป็นพันไม้ที่เข้าลวดได้ง่ายนะฮะเนื่องจากกิ่งเหนียวแล้วก็ข้อถี่และใบเขาเล็กครับในตัวใบใหญ่เนี่ยอาจจะมีหนามอยู่บ้างนะครับเมื่อเราตัดหนามทิ้งเนี่ยหนามเขาก็จะไม่ขึ้นอีกนะครับส่วนใบกลางใบเล็กใบกลางเนี่ยก็จะมีหนามเล็กน้อยไม่เยอะมากมายเลยนะครับส่วนใบเล็กเนี่ยไม่เห็นนะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของม่วงเจริญเลยคือข้อถี่นะครับแล้วก็ปลูกได้กับดินแทบทุกชนิดนะครับในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้ใบก้ามปูมาล่อนหมักได้ที่นะครับใช้เป็นสูตรหนึ่งในการปลูกม่วงเจริญรากเขาก็จะแตกได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใบใหญ่ใบกลางใบเล็กนะครับใช้ดินได้เหมือนกันหมดนะครับและลักษณะอีกอย่างหนึ่งของม่วงเจริญที่เด่นเลยนะครับก็คือการออกดอกนะครับดอกของเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วงและดอกหอมนะครับออกดอกตลอดปีเมื่อดอกชุดนี้ร่วงไปนะครับเราก็ตัดแต่งพุ่มตัดแต่งพุ่มตัดให้ได้ตามที่ต้องการนะครับอีกประมาณเดือน2 เดือนเขาก็จะออกอีกลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของม่วงเจริญนะครับคือสามารถทำไม้ได้หลากหลายรูปทรงนะครับเราสามารถจัดรากเป็นกิ่งตอนทำเป็นไม้ทรงต้นได้นะครับเป็นไม้โคนคู่เป็นไม้กลุ่มกอได้หรือรากของเขาเนี่ยเมื่อเราตอนมาได้รากยาวแล้วเนี่ยเราสามารถนำมาทำเป็นไม้เกาะหินได้ทำเป็นไม้ทรงตกกระถางได้ในทรงธรรมชาติของเขาเองที่เขาขึ้นมาเนี่ยบางต้นขึ้นเป็นกลุ่มกอก็สามารถเป็นกลุ่มกอจากธรรมชาติได้เลยตัดแต่งคัดกิ่งได้เลยนะครับเป็นไม้ที่โตไวนะครับเมื่อนำมาลงดินหรือขยายกระถางนะฮะม่วงเจริญออกดอกง่ายด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องให้ปุ๋ยเลยเขาก็ออกดอกด้วยธรรมชาติของเขาอันนี้เป็นลักษณะเด่นข้อเด่นของม่วงเจริญเลยนะครับ
และม่วงเจริญเป็นไม้ที่ชอบน้ำมากครับต้องรดน้ำให้เยอะๆรดน้ำให้มากในที่นี้หมายความว่าเรารดน้ำเนี่ยให้น้ำไหลออกก้นกระถางไปเลยนะครับในวันที่แดดจัดในฤดูร้อนอาจจะต้องให้วันละ2 ครั้งเช้าเย็นนะครับหรือดูหน้าดินเอานะครับแต่ถ้าเรารดน้ำให้ชุ่มๆเลยทุกวันเนี่ยก็วันละครั้งก็เพียงพอนะครับหรือเมื่อเราไม่อยู่ไปต่างจังหวัดหรือมีธุระไม่ได้อยู่บ้านหลายวันสามารถนำม่วงเจริญที่อยู่ในกระถางเนี่ยสามารถนำไปแช่น้ำในกระบะน้ำนะครับมีหล่อน้ำเอาไว้แล้วก็แช่น้ำสักประมาณ 1-2 นิ้วให้ท่วมกระถางขึ้นมานะครับม่วงเจริญก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นข้อเด่นเลยนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายและเท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับยังไม่ค่อยเจอโรคเจอแมลงที่มารบกวนนะครับการขยายพันธุ์ของม่วงเจริญนะครับเราก็ขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งนะครับการตอนกิ่งไม่ว่าจะเป็นกิ่งขนาดเท่านิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วโป้งหรือขนาดใหญ่เนี่ยตอนได้หมดม่วงเจริญสามารถออกรากได้ออกง่ายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใบใหญ่ใบกลางใบเล็กนะครับอันนี้สามารถตอนกิ่งได้นะครับปักชำนะฮะปักชำได้เสียบกิ่งได้บางท่านเนี่ยชอบตัวใบเล็กหรือตัวใบกลางเนี่ยนะครับก็เอาตัวใบกลางเนี่ยไปเสียบกับของต้นใบใหญ่ก็ทำได้นะครับส่วนตัวใบเล็กไปเสียบได้หรือไม่นั้นอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะฮะยังไม่เคยทำและยังไม่มีข้อมูลว่าทำได้ไหมนะครับส่วนมากก็จะใช้ในตัวใบเล็กทำเป็นใบเล็กหมายถึงใบแคระนะครับก็ทำเป็นบอนไซเลยนะปัจจุบันม่วงเจริญเลี้ยงในเมืองไทยเนี่ยก็สามารถเลี้ยงได้ต้นใหญ่แล้วนะฮะสามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปแล้วนะครับในตลาดที่ขายพันธุ์ไม้ประดับหรือในงานประกวดบอนไซที่มีร้านค้ามาขายบอนไซนะครับหรือตามร้านขายบอนไซทั่วไปก็จะเห็นม่วงเจริญประดับอยู่นะครับนอกจากกิ่งเหนียวใบเล็กดอกหอมแล้วนะครับม่วงเจริญเป็นไม้ที่อดทนมากนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะทดลองตัดรากเปลี่ยนกระถางดูนะครับเพราะมันเป็นไม้ที่อดทนเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ฟื้นตัวไวลักษณะการเลี้ยงนะครับเหมือนกับบอนไซทั่วๆไปนะครับคือน้ำและแดดนะครับเมื่อเราได้แดดเยอะม่วงเจริญก็จะให้ดอกเยอะไปด้วยนะครับถ้าเราเลี้ยงในพื้นที่ที่แดดน้อยกิ่งเขาจะค่อนข้างยืดนิดนึงแล้วก็ดอกก็จะน้อยไปด้วยแต่ถามว่า3ชนิดออกดอกหมดไหมออกดอกทุกชนิดนะครับและออกเนี่ยเขาจะออกทั้งต้นนะครับเมื่อออกดอกนะครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปรดน้ำโดนดอกนะครับไม่ว่าไม้ดอกทุกชนิดนะครับเวลาเขาออกดอกนะครับเรารดน้ำจะไปโดนดอกเขาจะร่วงเร็วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ไม้ดอกออกดอกเนี่ยให้รดที่โคนต้นนะครับพยายามอย่าไปโดนดอกเขานะครับม่วงเจริญก็เช่นกันนะครับอย่าไปรดโดนดอกถ้ารดโดนดอกอายุของดอกเขาจะร่วงเร็วขึ้นนะครับเมื่อดอกร่วงตัดแต่งกิ่งตัดแต่งพุ่มไปนะครับใส่ปุ๋ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกดอกอีกปุ๋ยที่ผมใช้อันนี้เป็นเทคนิคผมเองนะครับผมก็ใช้ปุ๋ยละลายช้านะครับสูตร3 เดือนเนี่ยสูตรเสมอ3 เดือนนะครับให้ไปเขาก็ออกดอกได้ดีนะครับในกรณีของร้านไม้ดอกไม้ประดับเขาก็จะใช้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งก็ให้ผลดีเช่นกันนะครับข้อควรระวังประสบการณ์ที่เจอนะครับไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีแมลงที่มารบกวนนะครับยังไม่เจอโรคแมลงที่ชัดเจนนะครับข้อควรระวังเนี่ยอาการที่เจอบ่อยๆเลยก็คือใบเขาจะเหลืองเลี้ยงไปอยู่ๆแล้วใบเหลืองนะครับใบเหลืองแล้วร่วงกับใบเหลืองและแห้งกรอบติดต้นนะครับอาการที่สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับถ้าใบเหลืองเนี่ยมักจะมาจากขาดน้ำหรือรดน้ำไม่พอนะครับบางครั้งบอกว่าลดเยอะนะครับหรือฝนตกแต่ว่าทำไมใบมันยังร่วงใบมันยังเหลืองอีกนะครับเพราะบางครั้งฝนตกนะครับถ้าฝนตกมานะถ้าตกไม่หนักมากหรือตกหนักแต่ไม่นานนะครับน้ำฝนเนี่ยมันจะติดที่ใบนะครับมันจะลงที่ดินน้อยนะฮะอันนี้ก็ทำให้น้ำไม่เพียงพอนะครับก็จะทำให้ม่วงเจริญเนี่ยใบเหลืองได้นะครับส่วนใบเหลืองแห้งกรอบติดต้นเนี่ยอันนี้เป็นอาการที่น่ากลัวมากนะครับน่าจะมาจากการขาดน้ำนานๆนะครับแล้วที่เจออาการนี้มักจะเป็นตัวใบเล็กน่าจะมาจากเชื้อราด้วยนะครับเพราะว่าตัวใบเล็กเนี่ยอยู่ในกระถางเล็กๆหรือพุ่มหนาเกินไปเนี่ยความชื้นมันมากเชื้อรามันมาตามดินนะอันนั้นผมสันนิษฐานเอานะครับน่าจะมาจากเชื้อราแล้วก็ใบเขาจะแห้งกรอบติดต้นนะครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงโดยทั่วไปเนี่ยรดน้ำให้เพียงพอเนี่ยโอกาสที่จะเกิดแบบนี้
น้อยมากนะครับ ไม้ทุกชนิดนะครับเวลาฝนตกมาแล้วนะครับข้อควรสังเกตก็คือเอามือไปจับดินดูหรือจิ้มที่ดินดูนะครับ บางครั้งฝนตกก็จริงนะครับแต่ว่าน้ำฝนไปไม่ถึงโคนต้นหรือลงไปไม่เพียงพอก็ทำให้รากไม่สามารถกินน้ำได้ก็ทำให้ต้นไม้ขาดน้ำนะฮะอันนี้เป็นอาการหลักๆเลยของม่วงเจริญซึ่งโรคแมลงผมยังไม่เห็นนะครับยังไม่ได้พบส่วนลักษณะที่ใบมันร่วงหรือใบแห้งกรอบติดต้นเนี่ยลองใช้มีดหรือเล็บขูดที่ผิวต้นดูนะครับถ้าผิวต้นยังเขียวอยู่นะครับก็ลองเคาะให้ใบมันร่วงให้หมดนะครับแล้วก็รดน้ำให้เยอะๆนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับเมื่อรดน้ำชุ่มไปแล้วก็ใช้B1ผสมน้ำรดซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วไว้ในพื้นที่ลำไรในที่นี้หมายความว่าพื้นที่ชายคาบ้านหรือใต้ร่มไม้นะครับอาจจะโดนแดดเช้าสักถึง10 โมงเช้าอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ความหมายของลำไรหรือใต้ร่มสแลนนะฮะอันนี้คือความหมายร่มลำไรของผมนะครับนำไม้มาพักตัวไว้นะครับแล้วก็รดน้ำให้เพียงพอนะครับผมเชื่อว่าสักประมาณ 7-10 วันเนี่ยเขาจะแทงใบอ่อนนะครับและใบเขาจะไม่เหลืองเพิ่มอันนี้คือม่วงเจริญรอดแน่นะครับแล้วพอเขาแตกใบมาชุดนี้เขาก็มักจะติดดอกเต็มต้นมาด้วยแต่ในกรณีที่ใบแห้งกรอบติดต้นลองเอาเล็บขูดดูเหมือนกันหรือลองใช้มีดขูดที่ลำต้นดูนะครับถ้าลำต้นมันไม่เขียวหรือเขียวแบบไม่สดใสนะครับก็โอกาสรอดนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับก็ลองใช้วิธีนั้นดูก็คือรดน้ำให้เพียงพอแล้วก็ใช้B1ช่วยนะครับก็อาจจะกู้ม่วงเจริญให้กลับมาได้นะครับแต่โอกาสจะมีค่อนข้างน้อยนะครับสรุปนะครับม่วงเจริญเป็นพันไม้ที่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะนำมาเลี้ยงนะครับเนื่องด้วยตัดแต่งง่ายเข้ารวดง่ายกิ่งเหนียวดอกดกมีความทนทานสามารถตัดรากแล้วเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางพวกนี้นะครับมือใหม่ลองซ้อมทำกับไม้ง่ายๆพวกนี้นะครับอย่างเช่นม่วงเจริญเนี่ยเราซ้อมตัดรากเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินดูอะไรพวกนี้นะครับโอกาสรอดเนี่ยสูงมากจึงเป็นพันไม้ที่เหมาะสำหรับมือใหม่เล่นนะครับสำหรับมือเก่ามืออาชีพแล้วม่วงเจริญยิ่งเป็นพันไม้น่าทำนะครับเพราะว่าไม้ดอกให้ดอกดกนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์ของเขาดอกดกสีม่วงและดอกหอมตลอดปีอันนี้คือเสน่ห์ของม่วงเจริญเลยสามารถทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับมีอยู่หลายชนิดนะครับแต่บ้านเราที่จะเห็นกันเนี่ย3 ชนิดคือใบใหญ่ใบกลางใบเล็กนะครับแล้วก็มีใบหูกระจงตัวนั้นใบจะไม่มีหนามแต่ดอกเขาจะติดน้อยนะครับอันนั้นก็มีดอกใบด่างด้วยนะครับที่เท่าที่เห็นนะครับอันนี้ก็เป็นม่วงเจริญที่สามารถนำมาทำบอนไซได้ทำได้หลากหลายรูปทรงขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งนะครับหรือปักชำตอนกิ่งสามารถนำมาจัดรากทำเป็นเกาะหินทำเป็นทรงตกกระถางทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับแล้ววิธีการเลี้ยงม่วงเจริญให้งามนะครับเทคนิคง่ายๆก็คือรดน้ำให้เยอะนะครับม่วงเจริญเป็นพันธุ์ไม้ที่ชอบน้ำมากนะครับวัสดุปลูกให้เป็นดินโปร่งๆนะครับระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วทุก2 ปี 3 ปีหรือเมื่อรากเต็มกระถางเปลี่ยนดินทีนึงนะครับตัดแต่งรากแล้วก็เติมวัสดุปลูกใหม่ก็จะทำให้ม่วงเจริญเติบโตได้ดีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือม่วงเจริญหาซื้อง่ายมากครับปัจจุบันนี้ขยายพันธุ์กันเป็นทั้งไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็สามารถนำมาทำบอนไซได้อีกด้วยนี้เป็นพันไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าเลี้ยงสำหรับบอนไซในประเทศไทยครับ